แม้ว่าคันนี้ครับจะยังไม่มีกำหนดการเข้าขายที่ประเทศไทยนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนมาชมนะฮะกับคันนี้ All New Li L9 Livis ครับซึ่งถือว่าเป็นแฟลกชิพ Full Size SUV ของทาง Li Auto แบรนด์ Li Auto จะเข้าไปทำการตลาดในไทยในปลายปีนี้นะครับเริ่มต้นที่ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าก่อนนั่นคือฝั่งของรถยนต์ MPV Li Mega แล้วอาจจะตามด้วยฝั่งของ i6 นะครับส่วนตระกูล L Series ครับเป็นตระกูลของรถยนต์ EREV ซึ่งมีตั้งแต่ Li L6 L7 L8 L9 นี่คือพระเอกสูงสุดครับท็อปที่สุดดีที่สุดและเพิ่งเปิดตัวที่งานปักกิ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นเองเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าทำไมคันนี้ถึงมีความพิเศษนะครับ Li L9 Livis นะครับพาดูของชื่อเรียกก่อนทำไมเขาถึงเรียกว่า Livis เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมคำระหว่าง2คำคือคำว่าLi Auto นะครับ Li กับ Vis ที่มาจากคำว่า Javis นะครับจึงกลายเป็นคำว่า Livis นะฮะที่เขาจะพยายามสื่อสารว่ารถยนต์คันนี้ครับเก่งในเรื่องของ AI มีผู้ช่วย AI และรถของเขาเนี่ยโดดเด่นในแง่ของเทคโนโลยีด้วยและที่สำคัญครับคันนี้ครับไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับเขายังมาพร้อมชิปที่ทาง Li Auto เขาพัฒนาเองด้วยที่ผมอยากจะพาดูเพราะมันเป็นที่สุดที่เขาทำการอัปเดตมาใหม่ล่าสุดด้วยดีไซน์ที่ลักษณะคล้ายๆคลึงกันนะครับเพราะว่านี่เป็นดีไซน์ที่เป็นออริจินอลของ Li Auto Design ตั้งแต่ในรุ่นของ Li One ตั้งแต่ปี 2018 นะครับจนยาวมาถึงปัจจุบันการปรับเปลี่ยนนะฮะในฝั่งของ Li ตัว L9 แล้วมาเป็นเจนนี้นะฮะรูปทรงคล้ายๆเดิมแต่เพิ่มเติมคือเขาจะมีการปรับให้ดูมีความทันสมัยเราจะเห็นว่าไลท์บาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Li Auto เนี่ยที่มีมานานแล้วเนี่ยก็ยังคงไว้นะครับทั้งไลท์บาร์บริเวณด้านหน้ามี position light แล้วก็มีพวกไฟที่จะเสริมเกี่ยวกับพวกระบบการขับขี่นะครับด้านหน้าเราจะเห็นกล้องนะฮะแล้วก็จะมีช่อง Air Curtain ครับแล้วก็เป็นการที่จะเปิดรับแบบอัตโนมัติเพื่อให้อากาศเข้าไปคันนี้ครับเป็นรถยนต์ EREV ที่ทำงานระหว่างตัวแบตเตอรี่มอเตอร์รวมถึงระบบเครื่องยนต์ในการปั่นไฟด้วยนะฮะซึ่งทางเครื่องยนต์ปั่นไฟของทาง Li Auto เนี่ยเขาดำเนินมาถึงเจเนอเรชันที่3แล้วนะครับมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนทำให้ณปัจจุบันครับประสิทธิภาพทางด้านการแปลงน้ำมันเป็นไฟฟ้ารวมถึงเรื่องของ NVH Noise Vibration Heart Rate เนี่ยเอาง่ายว่าทั้งเรื่องของเสียงที่มันเข้ามาเสียงรบกวนเรื่องของความสั่นใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับการทำงานของ Li L9 เนี่ยบวกกับแบตเตอรี่นะเครื่องยนต์เนี่ย 1.5 ทำงานร่วมกับตัวถังน้ำมันเนี่ย60 ลิตรบวกกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดมากกว่า70กิโลวัตต์อาวนะครับทำให้ระยะทางที่เราสามารถทำด้วยไฟฟ้าล้วนเนี่ยได้มากกว่า420กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC นะครับแล้วก็ถ้าบวกน้ำมันเข้าไปอีกคุณวิ่งได้มากกว่า 1,000 กิโลอย่างแน่นอนนะพันกลางๆด้วยนะไม่ใช่แค่พันต้นๆนะครับนี่คือสิ่งที่เขาดีไซน์ออกมานะเป็นตรงนั้นนะครับ Li Auto ผมเกริ่นให้สั้นๆเขาเป็นในกลุ่มของบริษัทเทคโนโลยีสตาร์ทอัพด้านรถยนต์นะครับที่ใกล้เคียงกับทางฝั่งของ Xpeng แล้วก็ทางฝั่งของ NIO นะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี 2015 มาดูในรถยนต์ของตัวนี้กันนะที่อยากจะพาดูแม้ว่าจะไม่ขายในประเทศไทยณปัจจุบันนะฮะแต่ไม่แน่นะอนาคตอาจจะเข้าไปขายก็ได้นะครับโอเคมาดูบริเวณด้านข้างของตัวรถที่เราเห็นคันนี้จะเป็น full size SUV เป็นรถ3แถวนะครับ3แถว6ที่นั่งแถวหน้าแถวกลางแถวหลังทำไมถึงพาดูคันนี้นะฮะเพราะว่าสิ่งที่โดดเด่นอย่างหนึ่งคืออยากจะพาดูระบบช่วงล่างของคันนี้ครับช่วงล่างของ Li Auto เนี่ยมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบถุงลมจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะที่เราขับขี่กันแน่นอนเขาจะมีชื่อเรียกที่เรียกว่า Magic Carpet แต่ว่าในเจเนอเรชันนี้ครับของ Li L9 Livis เขามาพร้อมเทคโนโลยีช่วงล่างที่เป็นไฮดรอลิกนะไฮดรอลิกแล้วก็แบบ800โวลต์ด้วยนะฮะซึ่งมันเป็นช่วงล่างแบบไฟฟ้าปรับทั้งความนุ่มความสบายรวมถึงการทำงานร่วมกับเรดาร์แล้วก็ไรด้าเพื่อที่ทำการ predict ครับหรือว่าคาดการณ์ว่าถนนด้านหน้าที่เขาเอากล้องไปดูแล้วก็เอาสัญญาณไปจับดูสภาพถนนเป็นอย่างไรแล้วก็ปรับช่วงล่างให้มันเหมาะสมมันจะมีคลิปทดสอบของทาง Li Auto ที่เขาทดสอบให้ดูนะครับเป็น2สถานการณ์ยกตัวอย่างเช่นวิ่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถนนมันเป็นแอ่งนะครับรถของ Li L9 Livis ตัวนี้ตัวรถจะยังคง stable เหมือนเดิมแต่ล้ออาจจะแบบตกหลุมขึ้นไปแล้วเด้งขึ้นมาถ้าเป็นคันเก่านะหน้าก็จะทิ่มลงไปแล้วหัวก็จะโผล่ขึ้นมาประมาณนั้นนี่เขาคือการแสดงประสิทธิภาพของช่วงล่างตัวนี้อีกอันนึงก็คือการที่เขาวิ่งไปในทางที่มันสลับกันด้านนึงสูงด้านนึงต่ำมันเป็นแบบนี้ถ้าเป็นรถคันเก่าเขาจะแบบด็อกแดกด็อกแดกซ้ายขวานะครับซึ่งเราอาจจะชอบเห็นกันในการทดสอบนะครับสำหรับ Li L9 ตัวนี้ตัวรถก็จะนิ่งๆเหมือนเดิมแต่ล้อก็จะไปอย่างเงี้ยนะฮะนี่เป็นระบบช่วงล่างแบบไฮดรอลิกนะครับซึ่งเราก็จะเห็นลักษณะเนี้ยในรถ
อย่างเช่น Neo ET9 นะครับ Neo ES9 หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่หรูๆนะครับต้องแบบว่า Ultra Luxury เลยถึงจะให้ฟีเจอร์เหล่านี้ขึ้นมาแต่ Li Auto เอามาให้นะครับประสิทธิภาพของแรงยก1ล้อนะครับของโชค1ต้นเนี่ยกับการยกขึ้นไปเนี่ยมีแรงมากถึง 10,000 นิวตันเมตรต่อล้อเลยทีเดียวดังนั้นมันจะมีฟีเจอร์ที่เขาสามารถช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างเช่นเขาเรียกว่าแซนโหมดนะครับถ้าหากว่ารถเราขับไปติดทรายบางคนขับไปในทะเลทรายหรือว่าไปติดอะไรพวกนี้เขาก็จะทำการยืดยุบเราจะเห็นเหมือนในรถ Mercedes นะผมเคยเห็นในรถ Mercedes ก็มีนะครับที่เป็นฟีเจอร์แบบนี้แล้วก็โหแบรนด์จีนอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมเห็นที่เขาเดโมให้ดูนะก็จะเป็นทางฝั่งของ Nivo ของเครือฉางอันก็จะมีฟีเจอร์นี้เช่นเดียวกันออกจากแซนออกจากทรายแล้วก็ค่อยๆไปไม่ใช่ Nivo เลยนะNivo แหละเป็น Q07 ประมาณเนี้ยก็ยุบแล้วก็ออกไปได้นะครับและอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขาทำการโชว์ก็คือเรื่องของอาการยกล้อหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนล้อได้นะครับนี่คือสิ่งที่เขามีมาให้อันนี้โดดเด่นนะครับมาดูกันสำหรับตัว Li L9 Livis 3 ตอนประตูที่เขาให้มาเป็นประตูแบบไฟฟ้าทั้ง4 บานนะครับมีไฟแอมเบียนไลท์ที่โชว์การเข้านะฮะแล้วก็ด้านข้างจะมีบันไดไฟฟ้าเปิดออกมาด้วยแต่อันนี้เขาน่าจะตั้งค่าให้ปิดเอาไว้ก็เลยไม่มีเดี๋ยวผมพาดูกันในโซนของบริเวณด้านหน้าก่อนว่าความพิเศษของเขาคืออะไรนะครับด้วยความที่มันเป็นรถที่ค่อนข้างสูงนะเพราะมันเป็น SUV full size แล้วก็เขาจะเอาไว้ใช้ในการขับขี่ในสภาพทุกภูมิประเทศที่เขาต้องการนะครับจริงๆบันไดควรจะต้องออกมานะฮะแต่เห็นไหมผมก้าวขึ้นสูงเลยมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีนะครับเบาะของเขาเนี่ยก็ให้มาพิเศษหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะร้อนเบาะเย็นเบาะนวดแล้วก็ตัวนี้ทำให้เป็นโซฟาได้เลยนะคุณสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยกดปุ๊บนี่เราก็จะปรับให้มันเป็นแบบ Zero Gravity Seat นะครับนี่กดปุ่มเดียวเป็น Zero Gravity Seat ออกมาให้ผมเอียงนอนได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะยกเท้าของเรามาเดี๋ยววันนี้ยาวๆแบบนี้เลยมีการยืดขาด้วยนะครับยืดขาออกไปก็จะใช้ในกรณีที่แบบว่าอยากจะพักผ่อนหย่อนใจจะชาร์จรถหรือว่าอยากจะนอนในรถยืดยาวมากเลย Zero Gravity Seat Adjustment Completed ถ้าแบบปรับเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าปรับเสร็จแล้วนะอะไรประมาณนี้ถ้าเราอยากจะกลับขึ้นไปเราก็สามารถกดปุ่มข้างๆกันครับที่เป็นปุ่มรีเซ็ตกดปุ๊บแล้วเขาก็จะเป็นนี่กดครั้งเดียวก็จะรีเซ็ตกลับคืนมานะครับถือว่าให้มาดีเลยแล้วก็ Li Auto ครับจะเป็นรถที่ดีไซน์คือความต้องการของเขาเนี่ยจะเป็น Quiet Luxury เขาไม่ได้ตะโกนมากว่ารถของเขาอยากจะเป็นเนี่ยรถของฉันคือ Luxury นะไม่ตะโกนออกภายนอกแต่พอคุณเข้ามาดูภายในแล้วสิ่งที่คุณจะเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุอย่างเช่นเบาะนะวัสดุที่ให้มาอย่างนี้เป็นอย่างไรตกแต่งแบบตัดเย็บแบบไดมอนด์คัตนะครับมีที่หมอนรองคอมาให้นุ่มๆมีลำโพงมาให้รอบคันถึง33ตัวแล้วก็ตัวนี้รองรับพวก Dolby Atmos Dolby Vision ด้วยสำหรับหน้าจอนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนนี้ครับนี่ครับ Quiet Luxury ของเขาคือเอาไม้จริงมาใส่บริเวณโซนนี้ด้วยแล้วก็มีไฟ Ambient Light นะครับวัสดุเนี่ยก็จะเป็นเรียบๆแต่มีความหรูหราอยู่ในตัวนะครับที่เราสัมผัสดูเนี่ยคือจับแล้วหนังเรารู้สึกว่ามันแบบพรีเมียมนะฮะแล้วก็ตัวนี้เองเขาให้มาเป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับเราสามารถที่จะกดปิดจากตัวนั้นก็ได้หรือว่าถ้าแบบเอื้อมไม่ถึงเราเหยียบเบรกได้เลยนี่ครับก็เป็นมาตรฐานในการที่จะแบบปิดเข้ามานะครับแล้วก็ตัวนี้เองครับดีไซน์เดี๋ยวผมพาดูตอนหน้าก่อนให้มาดีนะครับแล้วก็ส่วนของพวงมาลัยมีการปรับนิดนึงพวงมาลัยเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบ D shape ปุ่มจะดูคลีนขึ้นนะครับไม่เยอะเท่ากับของเจเนอเรชันก่อนหน้าแล้วก็เขาจะเอาหน้าจอที่เป็น LED ตรงนี้ออกไปแล้วก็จะใช้ Head Up Display ในการที่จะดิสเพลย์ออกมาข้อมูลตรงนั้นก็จะชัดนะครับแล้ววัสดุครับสัมผัสพวกนี้ก็จะเป็นให้ผิวสัมผัสนุ่มแล้วก็ให้ความหรูหรามันจะเป็นเหมือนผ้าครับวัสดุผิวผ้าพวกผ้าอะคันธาร่าพวกนั้นนะครับเราก็จะสัมผัสแล้วก็ตั้งแต่เสาตรงนี้เลยนะครับมาถึงข้างบนด้วยด้านในตกแต่งเป็นแบบโทนดำแล้วก็กระจกให้กระจกมาใหญ่พร้อมกับนี่เดี๋ยวเซตอัพผมเนี่ยชัดเลยนะฮะแล้วก็มีไฟด้วยนะไฟนี้ก็สามารถปรับความสว่างแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้นะครับกดได้จากตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมพาดูตรงนี้เนี่ยบริเวณด้านหน้าห้องโดยสารของเขาอย่างที่บอกครับตัวเบาะให้มาค่อนข้างครบครันแล้วก็อยากจะให้ดูตัวจอตรงนี้จอถ้าหากว่าเราเห็นของ Li Auto จะเป็นจอที่ลักษณะคล้ายๆกันที่เป็นจอแบบพาโนรามาเดิมทีเขาจะแบ่งเป็น2ตอนคือเป็นเหมือนอยู่ในอันเดียวกันนี่แหละแต่ว่าแสดงเป็น2ส่วนแต่รอบนี้เขา
ทำให้มันเหมือนลิงก์กันเลยเป็นเหมือนหน้าจอแผ่นเดียวกันนะครับดังนั้นการแสดงข้อมูลของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่ครบครันใกล้ตัวของเราสุดก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์นะครับการตั้งค่ารถยนต์ด้วยดูเรื่องของเลนส์ดูเรื่องของลมยางนะครับดูแมปแล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้โดยสารนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะว่าแบบ passenger display เราจะให้เขาเปิดหรือเปล่านะครับอันเนี้ยถ้าไม่เปิดก็จะเป็นนาฬิกาเฉยๆหรือเราจะเปิดเพื่อให้เขาดูข้อมูลแบบเกี่ยวกับ entertainment อะไรได้นะครับแล้วสิ่งที่อยู่ภายในรถคันนี้นะครับที่โดดเด่นก็คือตัวหน้าจอเนี่ย High Resolution ความละเอียดสูงรองรับ Atmos นะครับทั้งDolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos ที่เป็นเสียงรอบด้วยแล้วก็ชิปที่เขาให้มาก็เป็นชิปของตัว Max นะครับ Max 100 ซึ่งทางลี่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง ผมอยากจะเล่าประสบการณ์ที่ผมได้ลองเนี่ยอย่างเช่นเวลาที่เราสัมผัสหน้าจอนะครับความไหลลื่นจะมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับรุ่นอย่างเช่นของ i6 ที่เราไปสัมผัสตัวนั้นเขาจะใช้ชิปของ NVIDIA Thor-U อยู่นะครับตัวนี้แหละที่ให้ความโดดเด่นมานอกจากเรื่องของตัวการตอบสนองที่อย่างรวดเร็วก็มาเกี่ยวกับระบบช่วยขับขี่ด้วยนะครับพวก AD นะครับหรือว่าระบบ ADAS ซึ่งจะรองรับทั้งพวก VLA 2.0 พวกAuto Lane Change อะไรทุกอย่างมีให้หมด Auto Parking มีให้หมดนะครับเดี๋ยวผมพาดูตรงนี้นิดนึงถ้าหากว่าเป็นผู้โดยสารและอยากจะดูวิดีโอทำง่ายเนี่ยกดดูวิดีโอเสร็จปุ๊บเห็นไหมอันนี้คือจอที่เขาแสดงผลออกมานะครับก็จะ wide screen แบบนี้เหมือนเรานั่งอยู่ในโรงหนังเลยและที่เด็ดนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานเราได้ลองทดสอบระบบ 5D นะฮะของตัวรถเนี่ยตัวรถก็จะมีการเล่นวิดีโอเสร็จปุ๊บมีเสียงรอบทิศทางมาให้แล้วก็ตัวรถจะเขย่าด้วยเพราะว่าเขาจะใช้โชคอัพนะครับในการขึ้นลงซ้ายขวาไปข้างหน้าหรือว่าไปข้างหลังนะครับคล้ายๆของ Neo ที่เคยมีนะฮะเขาจะเรียกว่าระบบ 5D นะครับตัวนั้นมีเสียงมีภาพแล้วก็มีลมเป่าออกมาด้วยตัวนี้นะฮะก็จะเพิ่มอรรถรสในการที่จะรับชมเนื้อหาพวกนี้อันนี้ที่เขายัดมาให้นะครับมีโกฟบ็อกด้านหน้าให้มีที่ควบคุมเราก็สามารถควบคุมได้ผ่านทางดิสเพลย์ตรงนี้แหละมีแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมได้แล้วก็เขาจะมีแว่นตาด้วยนะแว่นตาที่เป็นแว่นตาของลี่เราสามารถใส่แว่นตัวนั้นแล้วก็สามารถสั่งการได้นะครับเหมือนจาวิสเหมือนสไปเดอร์แมนเขาใส่แว่นใช่ไหมใส่แว่นแล้วก็พูดคุยนะครับเขาก็จะลิงก์กับตัวแอปพลิเคชันของทางลี่แล้วสามารถควบคุมตัวรถได้ให้แบบขยับรถจอดรถหรือเรียกรถมาหาอะไรประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมว่าลี่เขาทำรถนอกจากตัวซอฟต์แวร์ที่เขาทำแล้วก็พวกระบบฮาร์ดแวร์เองเขาก็ทำมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นส่วนของบริเวณโซนภายหน้าฮะข้างหน้าเองก็จะมีตัวซันเชดให้นะซันเชดเราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ซันเชดนะครับนี่อันนี้เปิดอยู่เราสามารถเลือกปิดได้เรียร์ซันเชดก็เปิดได้นะครับเปิดปิดได้นะครับนี่เนี่ยแล้วก็หน้าด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงมันก็มีความพิเศษเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ privacy ที่เหลือๆก็ทั่วๆไปครับเป็นกล่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับใช้วัสดุค่อนข้างดีมีพอร์ต Type C ในการเสียบชาร์จด้วยหรือเสียบเกี่ยวกับพวกระบบ DVR ด้วยนะครับใช้ DVR จาก Lexa ด้วยนะตัวเก็บข้อมูลนะครับจาก Lexa ตัวนี้แล้วเขาจะเขียนตัวนี้เอาไว้นะครับนี่เป็นช่องนี้เก็บแก้ว2แก้วถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถดึงมาปิดแบบนี้ได้นะครับก็คลีนไปนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังหน่อยประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะครับนี่แล้วความโดดเด่นของเขาคืออะไรรู้ไหมครับแถวที่2จะเป็นแบบกัปตันซีทนี่นะผมสามารถที่จะปิดประตูได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะนอกจากเอื้อมปิดตรงนั้นสามารถปิดตรงนี้ได้เลยแล้วก็คุณจะสังเกตเห็นที่บริเวณ arm rest หรือว่าที่วางแขนนะครับของแถว2เนี่ยตัวนี้จะเป็นกัปตันซีทเนาะแล้วเราก็สามารถปรับได้อย่างเช่นผมจะปรับให้มันเป็นเบาะ Zero Gravity Seat กดปุ่มเดียวเลยที่เป็นรูปปุ่มนอนนะครับด้านหน้าเขาก็จะไปเลื่อนเบาะด้านหน้าไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะปรับเบาะนี้นะครับอันนี้ก็จะเสริมความสะดวกสบายนะฮะทำให้เราแม้ว่าจะเป็นรถ full size SUV นะครับไม่ใช่ MPV ก็ได้ความสะดวกสบายแบบนี้เห็นไหมลองอย่างนี้ตัวนี้ก็จะปรับลงมาด้วยนะไม่ใช่ว่าเราต้องปรับเองเนี่ยก็เลื่อนแล้วนอกจากนี้นะคุณผู้ชมอยากจะเสริมความเป็น privacy ใช่ไหมคุณสามารถที่จะเอาตัวนี้ขึ้นได้ด้วยเนี่ยตัวที่ควบคุมกระจกครับคุณดึงขึ้นมาแล้วตัวม่านตรงนี้เขาจะเลื่อนได้ด้วยแล้วที่สำคัญครับมันจะมีปุ่มด้านล่างของตัวเปิดกระจกนะพอกดเนี่ยเขาจะเพิ่มความเข้มให้กับกระจกครับ
มันจะมี3เลเวลนะครับเพื่อแบบจัดการเรื่องเกี่ยวกับ privacy ของกระจกนะครับอันนี้ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมีเบาะอุ่นเบาะนวดครับกดได้เลยตามแถวๆนี้นะแล้วผมจะรีเซ็ตกลับขึ้นมามีปุ่มรีเซ็ตนี่เห็นไหมที่วางแขนขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ก็จะพยายามรีเซ็ตกลับคืนมาที่เดิมหลังจากรีเซ็ตกลับมาแล้วอยากจะดู infotainment นะฮะจอหลังก็มีเช่นเดียวกันควบคุมจากตรงนี้ได้เลยตรงคอนโซลกลางเนี่ยมีจอให้แอร์แยกอิสระซ้ายขวาปรับโหมดต่างๆได้นะครับแล้วก็ควบคุมแบบการเล่นได้และที่สำคัญครับมีตัวดิสเพย์ดิสเพย์คืออะไร Rear Display ตรงนี้ครับนี่เรากำลังจะเปิด Rear Display ซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่ปึ๊บเดี๋ยวผมลองเลื่อนก่อนนะว่าแบบสามารถแถว2เนี่ยเลื่อนมาได้สูงสุดเท่าไหร่อันนี้ผมพยายามเลื่อนมาหลังสุดเพื่อที่จะดูเล็กรูมเห็นไหมเล็กรูมผมเนี่ยอยู่ราวๆ1 2 3 4 5กำปั้นได้เลยอันนี้มาหลังสุดนะฮะเราอยากจะให้คนข้างหลังสบายๆเราก็เลื่อนมาได้นะครับที่รองน่องปรับได้นะครับแล้วก็พอมาเปิดตรงเนี้ยเราเปิด Rear Screen ขึ้นมาใช่ไหมเราสามารถที่จะคอนโทรลได้ดูข้อมูลอะไรต่างๆได้เลยนะครับนี่มีดู iQIYI แล้วก็หน้าจอดูแสดงความคมชัดเสียงรอบคันจัดเต็มมาให้นะฮะอันนี้ก็เสริมนะถึงบอกว่าเป็นรถยนต์ SUV full size แล้วมีความสะดวกครบครันม่านหลังคามีให้เปิดปิดได้นะครับผ่านทางระบบสั่งการด้วยเสียงหรือระบบที่เราจะใช้จากการกดตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนี่ครับถือว่าเป็นเสริมของความสะดวกสบายนะครับแล้วมีโต๊ะให้นะฮะมีโต๊ะให้ทั้งแถวซ้ายแล้วก็แถวขวาตัวนี้นะครับแล้วเราสามารถที่จะเลื่อนเบาะได้จากเบาะข้างๆตรงนี้คราวนี้ผมขอแสงเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยผมอยากจะพาดูแถว3ผมจะเข้ามาด้านหลังตัว armrest หรือว่าที่รองแขนเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะมันเป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็ให้ยกขึ้นหรือว่าจะเอาลงก็ได้นะอันนี้ผมมาอยู่แถว3ซึ่งก็นี่ปรับได้ว่าจะให้เอียงเท่าไหร่มันจะมีปุ่มที่เราปรับอยู่ด้านข้างนะเดี๋ยวผมลองเอียงสุดดูว่าแถว3ผมจะเอนได้เท่าไหร่ผมเอนได้เท่านี้แล้วก็นี่คือที่พิงศีรษะที่พิงศีรษะเราเอาขึ้นได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราอยากจะให้ตรงนี้มันพับลงเราก็สามารถพับได้แล้วมันจะพับลงมาอัตโนมัตินี่คือผมเอนสุดนะครับแล้วก็จะมีเบาะอุ่นให้นะฮะเบาะอุ่นมีให้แล้วก็อันนี้เอนสุดๆละประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยอะนะเนี่ยคุณเทียบจากตัวนี้นะครับเยอะเลยถ้าเราอยากจะขึ้นมาได้ปุ๊บเดี๋ยวสุดที่ไหนสุดประมาณนี้นี่คือสุดประมาณนี้นะครับนี่ในการเอียงแล้วก็ผมอยู่ตรงเนี้ยเป็นผู้ชายขาสั้นหน่อยนะ165ก็ยังพอมี1กำปั้นที่เหลืออยู่ที่เขาแถว2เนี่ยเขานั่งสบายๆผมก็เหลือเยอะเลยนะครับพอได้มีที่ชาร์จ USB มาให้นะครับเสียบเป็นพอร์ตตรงนี้มีกระจกอยู่บนตรงนี้นะครับค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็มีช่องแอร์นะครับสามารถปรับให้แถว3ได้สำหรับตัวนี้นะถือว่านั่งค่อนข้างสบายสำหรับแถวที่3เดี๋ยวพาไปดูโซนด้านหลังของตัวรถนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เองค่อนข้างสบายนะแล้วก็ผมเห็นตัวโซนตัวนี้มันเป็นเหมือนที่อะไรล็อกสักอย่างหนึ่งอันนี้ยังไม่มีข้อมูลให้นะครับว่าเขาจะใส่อะไรนะฮะแต่ว่าเป็นเหมือนช่องอาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถวางตึ๊บเข้าไปแล้วกลายเป็นโต๊ะอะไรประมาณนี้นะที่เราเดาเอาไว้นะแล้วมีที่รองขาให้ด้วยแถว2มีช่องแอร์เพิ่มเติมด้วยนะครับมาเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับซึ่งเป็นโซนฝาท้ายนะฮะฝาท้ายแบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีเรดาร์อยู่ข้างหลังเสริมตรงนี้แล้วก็เราสามารถที่จะพับเบาะครับนี่กดพับเบาะจากตรงนี้ได้เลยก็จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับเข้าไปอีกเผื่อนั่ง4คนสบายๆแล้วก็พับเรียบเข้าไปคุณจะใส่ของใส่อะไรเข้าไปได้แล้วก็ด้านล่างก็จะมีทรังค์นะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์อาจจะไม่ได้ลึกมากเท่ากับฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่ก็จะพอมีพื้นที่ในการเก็บสายชาร์จบ้างหรือของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีปุ่มตัวนี้เพื่อที่ทำให้มันสูงนะครับต่ำลงได้เพราะว่าเวลาที่เราขนของเข้าไปด้วยความที่รถมันสูงเราก็อยากจะให้มันต่ำลงนะครับแล้วมีพวกซ็อกเก็ตด้วยนะซ็อกเก็ตไฟนะครับ B2L คันนี้มีให้ครับรองรับเช่นเดียวกันเพราะด้วยความที่แบตเตอรี่เขาขนาดใหญ่นะฮะแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ EREV ก็ตามนะครับแต่ก็มาพร้อมพวก B2L ให้เราใช้ด้วยอันนี้ผมทดสอบระบบตัวปิดฝาท้ายให้นะครับว่ามีการกันหนีบหรือเปล่านะครับนี่เป็นภ
ภาพรวม overall ของ Li L9 Lewis นะฮะเมื่อวานผมก็ลองไปขับขี่มาประมาณหนึ่งแล้วสำหรับรถยนต์คันนี้เพื่อที่ได้บอกประสบการณ์ของเขาว่าเป็นยังไงโดยเฉพาะระบบการขับขี่อัตโนมัตินะครับผมเห็นได้ว่าการตอบสนองเขาค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะว่าใช้ตัวชิปใหม่ล่าสุดนะครับที่มาพร้อมพลังการประมวลผลระดับสูงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยรถไม่กี่แบรนด์ของเรียกว่าในวงการออโตโมทีฟแล้วกันน้อยแบรนด์นักที่จะทำชิปของตัวเองหนึ่งในนั้นก็คือมี Li Auto ครับมี Xpeng ครับมี NIO ครับมี Tesla ครับแบรนด์อื่นๆก็น่าจะพยายามทำมานะผมได้ข่าวคร่าวๆน่าจะเป็นของ BYD ด้วยหรือเจ้าอื่นด้วยเดี๋ยวยังไงผมจะทำเอพิโซดนั้นนะครับมาบอกเล่าเพิ่มเติมให้ได้ฟังกันแล้วกันว่าใครบ้างที่ผลิตชิปเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มันจะช่วยให้ดีอย่างไรบ้างนะครับที่เราพอจะเห็นแหละเพราะว่าเขาก็ควบคุมทั้งด้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ไปพร้อมๆกันนะครับเป็นอีกหนึ่งกันครับที่น่าสนใจมากๆนะครับหวังว่าไทยจะมีโอกาสได้ใช้งานในตระกูล L Series นะนอกจากตระกูล I Series ที่ทาง Li Auto จะเอาไปทำการตลาดในบ้านเราก่อนเน้นรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมก็พยายามให้ข้อมูลกับทาง Li Auto ไปเสริมด้วยว่าในวงการยานยนต์ของประเทศไทยณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างทำไม MPV ถึงให้ความสำคัญในบ้านเราแล้วก็บ้านเราผู้ใช้ณตอนนี้คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงรถยนต์ EV ด้วยนะครับหวังว่าคงจะได้เห็นได้ยนต์โฉมนะครับคันใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ Li Auto รุ่นใหม่ๆที่มีอยู่ในตรงนี้เดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันนะครับจริงๆอยากจะให้เข้าไปทำการตลาดเช่นเดียวกันสำหรับ L Series ฝากไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่อง iMod Official ของพวกเรานะครับผ่านช่องทาง YouTube คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้คลิป Exclusive แบบนี้นะครับผมพยายามบอกเล่าเรื่องราวที่ได้พบปะที่ได้พบเจอมาให้ผู้คนนะให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจของพวกเรานะครับเพจ Facebook iMod Drive ครับไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าครับผมต้องiModขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ